ก็ลากพายุได้สำเร็จดูดิอุ้ยโว้ โอ้เอิร์ธปล่อยให้มันชาร์จก่อน แอปถ่ายวิดีโอ มันเลยเครื่องเลยจะพังเอา โอ้ฝนตกมันเพิ่งโง่อยู่อุ้ยชอบบรรยากาศแบบนี้ว่ะเดี๋ยวแบบต้องพูดเลยจะทันเนี่ยกล้องไม่ทันช่างมันมากไปยังไม่สำเร็จนี่จะหูตัวเย็นเลยเปิดแล้วหน้าพายุจะสำเร็จมาก อะไรอ่ะ หน้าพายุจะสำเร็จเย้เป็นไงบ้างโอ้ลมแรงด้วย บอกพ่อซื้อห่วงยางเมื่อไหร่พรุ่งนี้มาเล่นน้ำมากันพ่อแวะซื้อร้านบอลลูนได้เลย ได้เลยเย้ฮ่าเย้ฮ่า เขาบอกว่าตัดฝน นี่หน้าพายุจะสำเร็จ เปียกหมดเลยมาเนี้ย โอ้โหเปียกเลยแม่ดูว่าเกิดปัดฝน ลงหนักไหมอยู่ในรถหนักไหม นี่ คะ หนักดิ หรอกลัวไหมคะ ไม่กลัว โอเค ไม่กลัวครับแล้วดุดันมากเลย เออ นี่ลากพายุครั้ง ห แร ร ก อ เสียก เปียกหมดเลยพ่อเปียกเลย ว่าลากพายุ โอ้ใช้ได้เหมือนกันถ้าฝน พ่อเปิด อยากให้คุณรู้นะว่าที่บ้านไม่ตกคุณ เป็นคนเปิดนะเป็นคนเปิด เหรอเปิดที่ปัดน้ำฝน ใช่ แต่เปิดปิดป่ะ เงียบคิด ดีไหม ก็เปิดเป็น เงียบกินอะไรไม่ได้บ่าย32แล้วไปรอตัดผมไปรอตัดฟันเลยไหมครับเพราะอะไรพี่ต้องแปรงฟันก่อนใช่ แต่กลัวพ่อมองไม่เห็นไงก็เลยเปิดเลย โอเค200กับ80 บาท วันนี้วัน โอ้ตอนนั้นกูซื้อตั้ง120นะไอแบบอันเก่าอ่ะ หรอ ท่านถึงไม่อยากมาไงอันนี้รถเหลือ80 บาทแต่ถูก ลากพายุ ไม่ร้อน200แกลดให้ไหม ไม่ลด โอ้ตรง อัน นี้ ใหญ่นะ240 ตรงนี้ อัน ตก ใหญ่ แร ก็ ง กวา นะ ด เนี่ย เรียบต่อด้ามเหรอก วาดมันต้านเนี่ยอาร์ตมันต้านน้ำแล้วมันทำให้งอเร็ว หนักแต่ไม่เป็นไรหรอก ไอเหี้ยบ้านกูแห้งแล้งเลย เหรอ เออ เหี้ย แม่ง ไม่ลงมาสักหน่อยแล้วต้นไม้จะตายหมดเลย ก็มีหอดล้มนะคือบอกให้รู้ป่ะ โอ้สบายมั้งอยู่บนรถ ก็อยู่ไกลๆกันเลยผมก็ตก ดูเลยฝั่งบ้านเราใสแจ้วอยู่นะวันนี้ขึ้นไปตกนี่หนักๆหน่อยวะก็จะว่าเขา ตอนนี้อยู่ในรถตกหนักมาก ตรงข้างหน้าตกหนักมากลมมาด้วยอะแม่ ทำไมเป็นไรวะ อยู่ข้างหลังดิเรียกมันเลย ร้าวถึงก้านสมองเลย เมื่อกี้แม่กับพ่อกับฟิวลมแบบแรงเอาอาหารออกจากนี้หน่อยมันจะทำให้เมา พายุทอร์นาโดเปล่าเนี่ย จริงไหมแม่ ฮะ ใช่พายุทอร์นาโดขับรถหมดแล้วอันนี้ไม่ตั้งแล้วเหรอไม่ตั้งแล้วโอ้ลมมาแรง แวะบอลลูนให้หน่อยจะซื้อห่วงยางไว้เล่นน้ำพรุ่งนี้ร้านข้าวเหนียวเกที่ก็ของน้อยขึ้นแล้วแท้อีคอนโดนั้นอ่ะฉันซื้อในติ๊กต็อกได้690เองนะแต่เขาขาย1,900 ทุกที่ยิงหมดเลย ให้ผมว่าตก ไปเปลี่ยนเสื้อเลยเด้อ ใคร แม่ แม่ไม่เปียกด้วยหรอเปียกแต่ขา โห
เดี๋ยวกลับไปดูก่อน